อิ่มนะไม่กินเลยไม่ยอมกินเลยนี่ดีกว่าทำไมต้องมากัดแล้วทำไมต้องมากัดโอ้โอ้โอ้อืมอืมอืมว่าไงขอบคุณเอ้ยเหนื่อยยัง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 โอ้ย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 อืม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 ใช่ป่ะอ่ะถ้าเกิดยังจำได้นะครับกรณีชั้น 14 คุณทักษิณชินวัตรนะครับก็เรียกว่าต้องให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบกันไปหลายคนนะครับถ้าไม่มีอะไรแล้วหมอขอตัวกลับก่อนครับหมดสภาพเลย